สวัสดีครับผมหมอเป็ดจากเพจเจ้าบาฟคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่หมอจะสาธิตการทำบาฟสำหรับสุนัขแบบง่ายๆโดยที่เรานั้นสามารถหาซื้อวัตถุดิบได้ตามท้องตลาดทั่วไปถ้าเพื่อนๆครับได้ลองทำตามบาฟในเมนูนี้คุณแทบหมดห่วงเลยว่าเขาจะได้รับสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนเพราะว่าหมอนั้นได้คำนวณมาให้หมดแล้วเดี๋ยวไปดูกันเนอะว่าบาฟในเมนูนี้จะมีสัดส่วนอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับนี่ก็เป็นหน้าตาของวัตถุดิบที่หมอเลือกมาทำบาฟในคลิปนี้นะครับก็จะมีโครงไก่อกไก่ตับไก่ผักกาดบรอกโคลีแครอทแอปเปิ้ลโยเกิร์ตแซลมอนออยล์วิตามินซีแล้วก็บิวเวอร์ยีสต์ถ้าเกิดเรามองวัตถุดิบเหล่านี้ดีๆเราจะสามารถแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มแรกเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มของโปรตีนจากเนื้อสัตว์กลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นผักและผลไม้แล้วก็กลุ่มที่3จะเป็นซัพพลีเมนต์หลายท่านอาจจะยังเข้าใจว่าการให้บาฟเนี่ยก็คือเราให้แค่โครงไก่เพียงอย่างเดียวก็ได้ซึ่งถ้าเกิดถามหมอว่าคุณสามารถให้ได้ไหมก็ให้ได้ครับเพียงแต่ว่าจะทำให้บาฟมื้อนี้ของน้องหมาของท่านเนี่ยมีการขาดสารอาหารแล้วก็แร่ธาตุบางตัวแล้วก็จะทำให้บาฟมื้อนี้เนี่ยขาดความสมดุลเป็นอย่างมากเราควรจะใส่ผักผลไม้แล้วก็วิตามินลงไปด้วยโดยผักนะครับเราควรจะใส่ขั้นต่ำคือ3ชนิดขึ้นไปผลไม้นะครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าเกิดใส่ได้สักหนึ่งอย่างก็ดีกว่าเนอะส่วนอาหารเสริมแล้วก็วิตามินนะครับอาหารเสริมที่มักจะนิยมใส่กันเนี่ยก็คือจะเป็นโยเกิร์ตโดยโยเกิร์ตที่เราควรเลือกให้น้องหมาทานในอาหารบาฟเนี่ยก็คือจะเป็นสูตร low fat นะครับส่วนเรื่องของวิตามินเนี่ยก็ควรเลือกใช้เกรดออร์แกนิกหรือว่าเกรดคนทานนะครับเพื่อป้องกันสารตกค้างแล้วก็เพื่อที่จะมีความปลอดภัยแก่น้องหมาของเรามากที่สุดแล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับก็คือการรู้แหล่งที่มาของวัตถุดิบนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นเนื้อสัตว์ต่างๆถ้าเป็นไปได้หมออยากแนะนำให้พวกเราเลือกซื้อตามแหล่งซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำหรือว่าตามแบรนด์ที่เราเชื่อถือได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกซื้อตามแบรนด์เหล่านี้เนี่ยเขาจะบอกมาเลยว่าวัตถุดิบชิ้นนี้หรือว่าซองนี้ผลิตมาเมื่อไหร่แล้วก็หมดอายุเมื่อไหร่นะครับรวมไปถึงเขาก็จะการันตีว่าอย่างแบรนด์นี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ใช้ฮอร์โมนเลยเขาไม่ได้ใช้สารเร่งการเจริญเติบโตเลยรวมไปถึงบางเจ้าเขาก็จะบอกว่าไม่มีการใช้ยาปฏิชีวนะแล้วก็ลดสารตกค้าง 100% นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้สุนัขของเราปลอดจากสารตกค้างต่างๆในร่างกายส่วนผักผลไม้เนี่ยหมอว่าซื้อที่ไหนก็ได้นะแต่ว่ายังไงก่อนเอามาทำมาทุกครั้งก็อย่าลืมล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีทุนเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็ถ้าเกิดจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับก็ต่อไปจะเป็นการสาธิตการทำอาหารบาฟจะเห็นได้ว่าหมอนำวัตถุดิบทุกอย่างไปหั่นให้ละเอียดเกือบหมดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโครงไก่เนี่ยหมอนำไปเข้าเครื่องบดมาเลยนะโดยการให้โครงไก่แก่น้องหมานะหมอแนะนำว่าพยายามลอกหนังแล้วก็ลอกไขมันออกให้หมดแล้วก็ให้เอาตูดออกนะครับส่วนกระดูกตรงเชิงกรานเนี่ยถ้าเกิดมันแข็งเกินไปก็เราไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้นะครับแต่ว่าตรงส่วนอื่นทั้งส่วนของคอไก่แล้วก็ส่วนบริเวณอื่นที่เราสามารถสับได้เนี่ยก็คือสามารถให้น้องหมาได้เลยนะครับพยายามหั่นให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะถ้าเกิดไม่มีเครื่องบดเหมือนกับหมอเนี่ยก็พยายามสับหน่อยละกันหรือว่าจะลองไปใส่ในเครื่องปั่นที่บ้านก็ได้นะครับนี่ก็อกไก่กับตับไก่เนื้อก็หมอหั่นให้ละเอียดเป็นชิ้นเล็กพอสมควรนะผักผลไม้ก็หั่นหมดแล้วนะครับโอเคครับก็เริ่มเลยละกันเนอะเริ่มต้นนะครับก็เอาโครงไก่ที่หมอสับให้ละเอียดหรือบดมาแล้วนะครับเทลงไปในชามโค้กจากนั้นนะครับก็นำอกไก่สับมาแล้วนะครับเทลงไปผสมเข้าด้วยกันเอาเฉพาะอกไก่นะครับเราก็คลุกให้เข้ากันหน่อยนิดนึงเนาะคลุกนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะใส่ผักผลไม้นะครับก็หมอขอใส่ซัพพลีเมนต์ลงไปเลยละกันนะครับก็อย่างในสูตรนี้เนี่ยโยเกิร์ตหมอก็จะใช้แค่2ช้อนโต๊ะก็พอใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนอีกช้อนหนึ่ง
ลืมบอกไปนะว่าโครงไก่หมอใช้200กรัมนะครับแล้วก็อกไก่ก็ใช้200กรัมเหมือนกันใช้สัดส่วนให้เท่ากันเลยนะครับแล้วก็คลุกหน่อยคลุกให้เข้ากันนะครับอย่าลืมว่าเราต้องคลุกให้เข้ากันเสมอเพื่อที่จะทำให้ซัพพลีเมนต์โยเกิร์ตเนี่ยเข้าไปในทุกส่วนของเนื้อบาร์ฟนะแล้วก็ใส่ผงบิวเวอร์ยีสต์ลงไปนะครับครึ่งช้อนชาน้ำมันแซลมอนแบบเม็ดนะก็เจาะเข็มแล้วก็บีบลงไปนะครับเม็ดแรกอันนี้ใช้2เม็ดก็พอนะครับคุณจะใช้แซลมอนออยล์ของคนก็ได้อย่างของ Blackmore หรือว่าของแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเรามีแซลมอนออยล์ที่เป็นแบบน้ำเนี่ยหมอก็แนะนำว่าให้ใช้แค่ประมาณครึ่งช้อนชาก็พอนะครับใส่ลงไปนะพอบีบเสร็จปุ๊บก็ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับเห็นไหมครับว่าบาร์ฟก็คือเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนอะโอเคที่ตรงนี้ไปก่อนนะต่อไปนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการใส่ผักผลไม้แล้วก็เครื่องในนะครับหมอแนะนำเพิ่มอีกนิดว่าส่วนผสมของผักผลไม้นะก่อนที่จะนำมาคลุกในเนื้อสัตว์เนี่ยแนะนำว่าต้องเอาไปปั่นก่อนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราให้แบบที่ยังไม่ปั่นเนี่ยน้องหมาก็จะมีสิทธิ์ที่จะเขี่ยทิ้งแล้วก็เลือกที่จะไม่ทานพวกนี้ได้เพื่อเป็นความชัวร์นะก็คือเอาไปปั่นให้ละเอียดแล้วก็เอามาผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันกับบาร์ฟจะช่วยป้องกันไม่ให้น้องหมาเขี่ยผักผลไม้ได้นะครับแล้วก็มาเตรียมตัวในการปั่นนะครับผักก็จะหมอใช้อย่างละ50กรัมนะครับก็เป็นสัดส่วนที่น้องหมาสามารถกินได้ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปก็ใส่ผักกาดหอมลงไปก่อนใส่บรอกโคลีตามลงไปแล้วก็ตามด้วยแครอทนะก็ผลไม้แอปเปิลนะครับเครื่องปั่นหมอเล็กนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เกลี่ยเข้ากันนะครับแล้วก็เตรียมตัวปั่นนะครับโอเคไปเลยเราก็จะเห็นว่าผักผลไม้ทั้ง4ชนิดนะครับแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วส่วนเครื่องในตับไก่ที่เหลืออาจจะมีสุนัขบางตัวครับที่ไม่ชอบกินเครื่องในนะครับก็หมอแนะนำว่าให้เอาไปปั่นรวมกันกับผลไม้ได้นะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันอีกรอบนึงใส่ตับไก่ลงไปนะครับปั่นอีกรอบนึงไปเลยตับไก่ก็ผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับผลไม้แล้วอีกอันนึงนะครับที่ลืมไม่ได้ก็คือวิตามินซีนะครับก็วิตามินซีเนี่ยก็คือเป็นซัพพลีเมนต์อีกตัวหนึ่งที่มีประโยชน์แก่น้องหมามากๆนะครับช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานแล้วก็จะช่วยทำให้น้องหมาแข็งแรงนะครับหลีกเลี่ยงต่อการเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับหมอก็ใส่ลงไปนะครับหมดอีกรอบนึงนะครับไปโอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับจากนี้ไปเราก็จะมาผสมผักผลไม้ปั่นลงไปในส่วนของที่เป็นเนื้อสัตว์แล้วนะการปั่นผักผลไม้นะครับก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือนอกจากทำให้น้องหมาไม่เขี่ยออกแล้วเนี่ย
การปั่นจะช่วยทำให้เขาสามารถดูดซึมวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่อยู่ในผักผลไม้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับหมอก็จะเทลงไปน่ากินไหมล่ะบาฟมื้อนี้นะครับโขูให้เข้ากันเนี่ยเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นเนื้อเดียวกันขนาดนี้เนี่ยน้องหมาสามารถกินอย่างอร่อยได้แน่ๆครับก็หน้าตาบัฟที่หมอเป็ดทำก็จะอย่างนี้เนอะนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองถ้าเกิดมันเยอะไปก็แนะนำนะว่าเอาไปใส่แบ่งถ้วยภาชนะที่มีนะครับเพื่อที่จะได้เก็บไว้ทานหลายๆวันอย่าลืมเก็บในช่องฟรีซนะครับเดี๋ยวหมอทำให้ดูหลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วก็มาใส่ภาชนะบรรจุกันนะถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับบาฟใส่ภาชนะอย่าลืมปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะนำไปแช่ช่องฟรีซก็น่าจะสามารถเก็บได้ประมาณขั้นต่ำนะครับ 1-2 สัปดาห์แต่ว่าให้หมอแนะนำเนี่ยก็คือพยายามทำบัฟเสร็จเมื่อไหร่ก็คือพยายามกินให้หมดภายในสัปดาห์นั้นๆนะครับหวังว่าเมนูบัฟสูตรไก่ในวันนี้จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ลองไปฝึกทำบัฟด้วยตัวเองดูแล้วถ้าอยากให้หมอเป็ดออกมาสอนทำบัฟสูตรอื่นๆอีกก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับขอให้น้องหมาวัวท่านสุขภาพแข็งแรงด้วยอาหารบัฟนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ